กินตำทะเลพี่น้องมากินตำทะเลสดๆพี่น้องอยู่แคมทางพี่น้องนวดปลาหมึกจังแซ่บพี่น้องตำทะเลรวมเนาะพี่น้องเนาะมาเลยแซ่บนวดปลาหมึกยักษ์หอยแครงมีปลาหมึกมีหอยแครงครับหนวดปลาหมึกมีหนวดปลาหมึกมีหอยแครงตำยั่วๆพี่น้องจะมีกุ้งปูม้าพี่น้องปูม้าสุดแต่มันจะเป็นนวดปลาหมึกลายครับแต่ข้าวกุ้งหอยแครงหอยแครงมันจะหอยไข่ๆเนาะ
สดๆพี่น้องกินแคมทางอาจจะมีเสียงรถเที่ยวได้แมงวันลายพี่น้อง
แต่ตั้งน้ำแล้วตั้งเรื่องก็ ฮะ เอาคอนเสิร์ตที่ไปตั้งน้ำตั้งเรื่อง ไปสั่งแล้วไหมเอาไปที่ก่อนจอกหนึ่งครับยางไปแล้วมั้ยมันยางไปยังได้แต่กินเสียใจ เดี๋ยวคลิปนี้จบไปกันกันเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่